ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะแนะนำวิธีการใช้ไกด์นะคะสำหรับการถักกระเป๋าที่ถักด้วยซิปเนี่ยนะคะทำให้ขอบไม่ย่นเวลาถักนะคะด้วยการใช้พลาสติกหรือใช้กระดาษนะคะพลาสติกเราก็หาได้จากของใช้ใกล้ตัวนะคะก็ตัวนี้เราจะเอามาจากรังไข่นะคะซื้อมาแล้วก็มาตัดเอาส่วนนี้นะคะก็จะได้เป็นเส้นพลาสติกแบบนี้นะคะตัดมาจากส่วนนี้นะคะเราก็วัดดูนะคะว่าต้องการพลาสติกขอบความกว้างเท่าไหร่นะคะสำหรับเราก็จะเอาแนวของตัวนี้เป็นหลักนะคะถ้าเพื่อนอยากได้ความสั้นกว่านี้นะคะช่วงนี้เพื่อนๆก็ตัดให้แคบลงนะคะก็วัดเอานะคะสำหรับใครไม่มีพลาสติกก็สามารถใช้กระดาษแข็งตัวนี้ได้นะคะกระดาษแข็งแบบไหนก็ได้นะคะเราก็จะเอาแนวขอบตัวนี้นะคะตรงเส้นตรงรอยนี้นะคะเราก็จะตัดเท่านี้นะคะแต่สำหรับใครที่ใช้กระดาษนะคะก็ต้องเอาสกอตเทปพันก่อนนะคะเพราะว่าเวลาที่เราถักไปเข็มเขาจะไปโดนกระดาษเสียหายนะคะเราก็เอาสกอตเทปตัวนี้นะคะไปแปะที่กระดาษนะคะเพื่อที่จะให้กระดาษเหนียวนะคะแปะทับไปเลยนะคะแบบนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะยาวดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้กระดาษแบบนี้นะคะเราสามารถถักไปเรื่อยๆแล้วก็ดันออกมาเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเราใช้ตัวยาวนี้เลยนะคะมันก็จะพอดีไม่ต้องเลื่อนนะคะเมื่อเสร็จงานแล้วเราก็สามารถดึงออกได้เลยแบบนี้นะคะดึงออกมานะคะงานก็จะสวยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะตามปกติเมื่อเราถักงานด้วยขึ้นต้นด้วยซิปเนี่ยนะคะในแถวแรกเนี่ยเราก็อันนี้เราใช้โครเชต์เบอร์3/0ได้เลยนะคะตรงนี้เราแทงเข้าไปจุดที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะแนวราบที่เราต้องการนะคะปกติเราถักแบบนี้นะคะโดยที่ไม่มีพลาสติกหรือไกด์ไลน์นะคะเราก็จะถักแบบนี้เราจะเกี่ยวขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะซึ่งด้านบนเนี่ยมันจะย่นนะคะแล้วเราก็รอดูนะคะอันที่2นะคะเนี่ยด้านบนเขาจะย่นนะคะมันจะพับลงมาจะพับลงมาแบบนี้นะคะจะย่นจะห่อตัวลงมาเรื่อยๆนะคะทำให้ช้านะคะในแถวแรกมือใหม่อาจจะทำยากนะคะแต่สำหรับคนที่ถักเก่งแล้วเขาก็จะคอนโทรลได้นะคะเนี่ยนะคะมันก็จะพับย่นลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะตอนนี้เรามาทำเอาพลาสติกหรือกระดาษแข็งของเรามาใส่เข้าไปนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองจะได้มองเห็นง่ายนะคะเราก็แทงเข้าไปในตรงแนวที่เราเห็นตรงนี้นะคะเริ่มต้นออกแรงนิดนึงนะคะใครจะใช้เข็มเบอร์เล็กก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะแล้วก็จะเอาพลาสติกของเราเนี่ยมาวางตรงนี้นะคะ
เกี่ยวไหมเข้ามาก่อนครั้งหนึ่งนะคะเอาพลาสติกมาวางนะคะจับให้พอดีนะคะเกี่ยวถัก x 1 ครั้งนะคะแล้วเราดูข้างหลังนะคะเขาก็จะไม่ย่นแล้วนะคะครั้งที่2เราก็เอาตามแนวที่เราอาจจะเว้นระยะห่างครึ่งเซนหรือตามที่เราต้องการนะคะอันนี้เราจะเอาช่วงติดกันนิดนึงนะคะอาจจะแทงลงไปลึกนิดนึงเพื่อที่ให้ส่วนใหญ่เนี่ยดันช่องให้ใหญ่พอที่จะดึงได้สะดวกนะคะดูนะคะก็จะไม่ย่นแล้วนะคะข้างหลังจะไม่ย่นนะคะมันทำให้มือใหม่ถักได้ง่ายนะคะเวลาเก็บก็เอามาข้างหลังแบบนี้นะคะจับเอาไว้แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเลยเวลาใช้พลาสติกเข้าไปเนี่ยเราสามารถทำแรงๆได้ไม่ต้องคือทำแรงๆตึงๆได้นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูที่ทำด้วยกระดาษซึ่งมันสั้นเราจะต้องเลื่อนงานนะคะก็ใส่ตัวกระดาษเข้าไปนะคะก็ทำเหมือนกันทุกอย่างนะคะเพียงแต่พอเราถักไปเราก็จะต้องเลื่อนนะคะเพราะว่ากระดาษมันสั้นนะคะแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้นะคะแล้วพอกระดาษเขาหมดเราก็สามารถเลื่อนตัวนี้ถ้าเราไม่แปะสกอตเทปถ้าเลื่อนอย่างเงี้ยกระดาษอาจจะขาดได้นะคะเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ถักต่อไปนะคะถ้าเป็นพลาสติกใสเมื่อกี้นี้นะคะมันไม่ต้องเลื่อนเพราะว่ามีความยาวพอเลยกระซิบแล้วก็ดึงทีเดียวตอนเสร็จเลยนะคะก็ถัก
ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะที่ยังไม่ชินสำหรับแถวแรกนะคะค่ะก็ถักต่อไปเรื่อยๆนะคะจะเห็นว่าด้านหลังจะไม่ย่นเลยนะคะเพราะเรามีพลาสติกเป็นการ์ดเป็นโปรเทคไว้นะคะป้องกันขอบนะคะพอมาถึงนะคะหลักสุดท้ายนะคะตามแพทเทิร์นกระเป๋าแต่ละใบที่แต่ละแบบที่เราถักนะคะแล้วก็ทำโซ่สมมติอันนี้ทำโซ่4นะคะเราก็หมุนกลับไปถักอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะโดยด้านนี้เราจะถอดพลาสติกมาดูกันเพื่อที่จะเอาไปใช้ด้านนี้นะคะเราถอดออกมาดูซิว่าสวยไหมนะคะดึงได้เลยนะคะก็จะเห็นว่าจะเสมอกันทุกอันเลยนะคะด้านนี้ก็จะไม่ย่นนะคะจะไม่ย่นให้เห็นเลยนะคะจะไม่พับลงมาเลยนะคะพอมาถึงด้านฝั่งตรงข้ามเราก็จัดแนวให้ตะเข็บเขาเท่ากันนะคะตะเข็บที่ถักทั้งสองด้านจะต้องเท่ากันนะคะจำนวนตะเข็บฝีเข็มนะคะแล้วแต่แบบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของแถวแรกเท่านั้นนะคะเราก็แทงเข็มลงไปในจุดที่ตรงกันนะคะแล้วเราก็เอากาดของเราพลาสติกนะคะมาวางสำหรับพลาสติกตัวนี้เมื่อถักไปมันอาจจะบอบช้ำเราอาจจะใช้สกอตเทปพัน1 รอบก่อนใช้งานก็ได้นะคะก็ทำเหมือนด้านแรกนะคะตัวพลาสติกเราก็จำเป็นต้องจับเขาจัดระดับให้พอดีกับขอบนะคะให้เขาพอดีเราถึงถักลงไปนะคะก็จะเหมือนกับด้านแรกนะคะคือขอบเขาจะไม่พับนะคะไม่พับเลยนะคะก็ถักไปให้สุดเลยนะคะ